ป้าโนกี้คะส้มโอเองนะคะป้าโนกี้อยู่ไหมคะป้าอยู่นี่จ้ามีอะไรเหรอจ้าส้มโอป้าโนกี้ทำชุดยายพางให้น้ำตาลทำชุดคุณหนูทับทิมให้เอมี่ถ้างั้นน่ะป้าช่วยทำชุดแม่ชีปิ่นให้ส้มโอด้วยได้ไหมคะ ละครก็จบไปแล้วนะยังอยากได้อยู่เหรอถ้างั้นไปนั่งดูทีวีรอก่อนไปเดี๋ยวป้าจะทำให้นะจ๊ะจริงๆนะคะป้าดีใจจังเลยค่ะ
ก่อน คุณพระจดทะเบียนกับฉันเป็นคนแรกฉันเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายฉันจะกลับมาอยู่ที่เรือนนี้ในฐานะนายหญิงเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ป้านกกี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ